คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งประสบความสำเร็จเหมือนจะยิ่งรู้สึกว่างเปล่าข้างในวันนี้เราจะมาลองถอดรหัสทางออกของความรู้สึกนี้ด้วยกันค่ะแต่ก่อนจะไปฟังกันอยากให้เข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยไม่ใช่แค่หนังสือ How to หรือคำคมธรรมดานะคะแต่นี่คือธรรมบทหรือธรรมปดาครับซึ่งเป็นสุดยอดคัมภีร์เลยนะที่รวบรวมพุทธพจน์ใช่ค่ะคำพูดจริงๆของพระพุทธเจ้ากว่า 423 บทที่ผ่านการเวลามา2,500 กว่าปี คือเปรียบไปแล้วก็เหมือนคู่มือบริหารจิตฉบับมาสเตอร์คลาสเลยใช่เลยค่ะสั้นกระชับแล้วก็ตรงจุดที่สุดและสำหรับบทแรกในวันนี้เราจะมาเจาะลึกคาถาที่เปรียบเหมือนเป็นธรรมนูญชีวิตเลยที่ว่าด้วยเรื่องอำนาจของจิตแล้วก็กฎแห่งกรรมค่ะเรียกได้ว่าเป็นบทที่วางรากฐานของทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับถ้าเข้าใจบทนี้บทเดียวเนี่ยก็เหมือนเราได้แผนที่ของจิตใจมาไว้ในมือเลยในเมื่อรากฐานอยู่ที่บทแรกงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าธรรมนูญชีวิตที่ว่านี้หน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านเป็นภาษาบาลีนะคะเชิญเลยครับมโนปุปปานกมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยามนสาเจปดุจเทนะภาสติวากโรติวาตโตนังดุขขังอันเวติชักกังวาวหะโตปดังโอ้โหสำเนียงการออกเสียงชัดเจนมากครับขอบคุณค่ะคือถ้าจะให้สรุปความหมายแบบง่ายๆเลยนะคะก็คือทุกอย่างมันเริ่มที่ใจเรานี่แหละค่ะ ครับผมถ้าใจมันร้ายใจมันขุ่นเสียแล้วเนี่ยไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรออกมาผลลัพธ์แย่ๆหรือที่เราเรียกว่าความทุกข์มันก็จะวิ่งตามเรามาติดๆเลยอือหือเหมือนล้อเกวียนนะคะที่มันไม่มีทางหนีรอยเค้าของวัวที่ลากมันไปได้แค่ฟังภาพเปรียบเทียบก็ทรงพลังมากๆแล้วนะคะทรงพลังและลึกซึ้งมากครับโดยเฉพาะในคำศัพท์ที่ถูกเลือกมาใช้ซึ่งมี3 คำที่เป็นหัวใจจริงๆของคาถานี้เลยการเลือกใช้คำนี้เองที่น่าจะซ่อนความหมายลึกๆเอาไว้คำแรกคือคำไหนคะคำแรกเลยนะครับคือมโนครับหรือมโนมโนครับน่าสังเกตว่าท่านไม่ได้ใช้คำว่าจิตหรือวิญญาณที่เราคุ้นเคยกันอ๋อจริงด้วยค่ะทำไมล่ะคะ เพราะว่าคือในบริบทนี้มโนถูกใช้เพื่อเน้นหน้าที่ของจิตในฐานะผู้สั่งการหรือเป็นตัวก่อกรรมที่เรียกว่า karmic agent อ๋อมันคือจิตที่กำลังทำงานกำลังปรุงแต่งกำลังตัดสินใจไม่ใช่สภาวะจิตที่บริสุทธิ์นิ่งๆเฉยเข้าใจเลยค่ะ คือเป็นจิตในโหมดปฏิบัติการที่พร้อมจะสร้างอะไรบางอย่าง ไม่ใช่โหมดสแตนบายที่แค่รับรู้อย่างเดียว ๆถูกต้องเป๊ะเลยครับพอผู้สั่งการทำงานคำที่สองก็เลยตามมาคือธรรมาหรือธรรมา ธรรมา ครับคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงคำสอน แต่ในที่นี้เนี่ยอัตถกถาจารย์ท่านอธิบายว่าหมายถึงเจตสิกธรรม เจตสิกกระทหรือก็คือสภาวะทางใจทั้งหมดเลยครับ ทั้งความรู้สึกความจำความคิดปรุงแต่งต่างๆ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ถ้ามโนเป็นเจ้านายำค่ะ ธรรมาก็คือลูกน้องทั้งหมดในองค์กรเลย ถ้าเจ้านายป่วยสั่งงานมั่วซั่ว ลูกน้องก็รวนไปหมดทั้งระบบ ใช่เลยค่ะ โอ้โห ภาพของเจ้านายป่วยแล้วทำทั้งบริษัทรวนนี่ชัดมากเลยค่ะ มันหมายความว่าแค่ความคิดที่เป็นประธานมันเพี้ยนไปนิดเดียว ทุกอย่างที่เป็นความรู้สึกก็จะผิดเพี้ยนตามไปด้วยทั้งหมด แล้วคำสุดท้ายล่ะคะ มีความหมายซับซ้อนแบบนี้ด้วยไหมคำสุดท้ายนี่ผมว่าลึกซึ้งที่สุดเลยครับ คือคำว่าผดุจเถนะ พดุจเถนะ ครับคำนี้ไม่ใช่แค่ชั่วหรือร้ายแบบผิวเผินนะฮะแต่รากศัพท์มาจากคำว่าปะที่แปลว่าทั่วรวมกับทุสที่แปลว่าเสียหรือประทุษร้าย ทั่วกับเสีย ครับรวมกันจึงหมายถึงเสียจนทั่ว หรือถ้าจะใช้คำไทยที่เห็นภาพที่สุดเลยก็คือเน่าในครับเน่าใน ครับเป็นสภาวะที่จิตถูกครอบงำด้วยอกุศลมูล3อย่าง คือโลภะโทสะโมหะแบบสมบูรณ์เลยโอ้โห เป็นคำที่แรงแต่ตรงประเด็นมากค่ะ การวิเคราะห์ศัพท์นี่ทรงพลังจริงๆนะคะ แต่บางทีการเห็นภาพจากเรื่องราวจริงๆอาจจะช่วยให้เราเข้าใจความหมายของกรรมกับเจตนาได้ลึกกว่านี้ ไม่ทราบว่าในคัมภีร์มีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับคาถานี้โดยตรงไหมคะมีครับและเป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของพระคาถานี้โดยตรงเลย เป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจคำว่าเจตนาได้อย่างถึงแก่นเลยครับ น่าสนใจมากค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ เป็นเรื่องของพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระจักกุบาล ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ว่าดวงตาทั้งสองข้างของท่านบอดสนิท อ๋อ วันหนึ่งหลังฝนตก
ท่านก็เดินจงกรมตามกิจวัตรแต่เพราะมองไม่เห็นก็เลยเผลอไปเหยียบพุ่มแมลงเล็กๆที่ออกมาหลังฝนตกตายนับไม่ถ้วนเลยครับ โอ้โห แค่ฟังก็น่าจะเกิดประเด็นแล้วนะคะ พระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์แต่กลับไปฆ่าสัตว์จำนวนมาก มันดูแบบขัดแย้งกันมากใช่ครับ ภิกษุรูปอื่นๆก็เห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน จนเรื่องไปถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งจุดนี้เองที่นำไปสู่คำตัดสินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่ง ๆ ค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนาหัง ครับ แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรม ในกรณีนี้ พระจักขุบาลท่านใจไม่ประทุษร้าย คือไม่มีเจตนาที่จะฆ่าแม้แต่นิดเดียว อ๋อ ดังนั้นการกระทำนั้นจึงไม่ถือว่าเป็นกรรมใหม่ ไม่เป็นบาปครับ เคลียร์เลยค่ะ เรื่องกรรมในปัจจุบัน แต่ก็ยังมีอีกปมหนึ่งที่ค้างคาใจอยู่ดี แล้วทำไมพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ถึงต้องมาเผชิญกับวิบากกรรมตาบอดด้วยล่ะคะ คำถามนั้นแหละครับ คือจุดเชื่อมโยงที่กลับมาหาพระคาถาบทนี้โดยตรงเลย อือหือ พระพุทธองค์ก็เลยทรงเล่าย้อนอดีตชาติของพระจักขุบาลให้ฟัง ว่าในชาติหนึ่ง ท่านเคยเป็นหมอยา มีหญิงคนหนึ่งมารักษาดวงตา สัญญาว่าถ้าหายดี จะยอมเป็นทาสพร้อมลูก ค่ะ ๆ แต่พอใกล้จะหายดี เธอกลับโกหกว่าอาการแย่ลง เพราะไม่อยากทำตามสัญญา แค่ฟังก็รู้สึกถึงความไม่พอใจของคนเป็นหมอแล้วนะคะ ถูกต้องครับ หมอยาในชาตินั้นโกรธมาก เลยเกิดสภาวะมนัสสาปทุเถนะขึ้นในใจ ใจที่ประทุษร้าย ใช่ครับ คือมีใจเน่าในอย่างที่เราคุยกันเมื่อครู่ ท่านเลยแกล้งปรุงยาพิษขนาดใหม่ให้หญิงคนนั้นไปหยอดตา โถ จนตาบอดสนิทเพื่อแก้แค้น น่ากลัวมาก คือทำไปด้วยเจตนาที่มุ่งร้ายอย่างเต็มที่เลย ใช่ครับ ผลของกรรมที่ทำด้วยเจตนาอันแรงกล้าในอดีตชาตินั้น จึงตามท่านมานับพบชาติไม่ถ้วน จนถึงชาติสุดท้าย วิบากกรรมเก่าก็เลยตามมาทัน เหมือนกับ เหมือนกับท่อนสุดท้ายของพระคาถาที่ว่า จากกรรมวะวหุตโตปธรรม คือเหมือนล้อเกวียนที่หมุนตามรอยเท้าโคไปเสมอ ไม่มีวันหนีพ้น อ๋อ เรื่องนี้จึงแสดงให้เห็นภาพครบทั้งสองด้านเลยครับ คือกรรมในปัจจุบัน ถ้าไม่มีเจตนา ก็ไม่เป็นกรรมใหม่ แต่ผลของกรรมในอดีตที่ทำด้วยเจตนาแรงกล้า ยังไงก็หนีไม่พ้น พอเห็นภาพชัดขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ถ้าเราอยากจะเริ่มบริหารโรงงานผลิตความคิดของเราตั้งแต่วันนี้เลย ควรจะเริ่มที่ตรงไหนดีคะ เราสามารถมองมันเป็น3 ขั้นตอนที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันเลยครับ ค่ะ ขั้นที่ 1 คือ mindfulness check-in หรือการเช็คสภาพมโนของเรา การเช็คสภาพมโน ครับ ง่ายๆเลย ก่อนจะพูดหรือทำอะไรที่สำคัญ โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกว่ามีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ให้หยุดถามตัวเองสักนิดว่า ตอนนี้ใจเราขุ่นมัว พัทุเทนะหรือผ่องใส อือฮึ ถ้าคำตอบคือ ใจกำลังขุ่นกำลังโกรธกำลังน้อยใจ ให้หยุดก่อน หยุดเลยอะ ครับ อย่าเพิ่งพูดหรือตัดสินใจอะไรเด็ดขาด เพราะผลลัพธ์ที่ตามมาจะเป็นทุกข์แน่นอน เหมือนล้อเกวียนที่รออยู่แล้ว เป็นเหมือนการเหยียบเบรกให้ตัวเองก่อนที่จะสร้างกรรมไม่ดีออกไป ซึ่งพูดง่ายแต่ทำจริงคงต้องอาศัยการฝึกฝนน่าดูเลยนะคะ ใช่ครับ แต่แค่การหยุดได้ก็ถือเป็นชัยชนะขั้นแรกแล้ว พอเราเหยียบเบรกได้ ก็มาสู่ขั้นที่ 2 ครับ ค่ะ ขั้นที่ คือ cognitive reframing หรือการปรับแต่งมโนกรรม เราใช้หลักมโนมยา ที่แปลว่าสำเร็จได้ด้วยใจ มาสร้างความเป็นจริงชุดใหม่ขึ้นมา 2 สร้างความเป็นจริงชุดใหม่ ครับ เช่น แทนที่จะคิดว่าทำไมเจ้านายต้องมาว่าเรา ซึ่งมันทำให้ใจเราเน่าในด้วยความโกรธ ให้เราลองปรับมุมมองใหม่เป็น เจ้านายอาจจะกำลังเครียดจากเรื่องอื่นอยู่ เราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงให้งานเดินหน้าต่อไปได้ อ๋อ คือเปลี่ยนบทสนทนาในหัวตัวเองเลย จากบทที่คอยซ้ำเติมสถานการณ์ ให้กลายเป็นบทที่หาทางออก ถูกต้องครับ เพราะเราเปลี่ยนความคิดที่มโน ความรู้สึกที่ทำมา ก็จะเปลี่ยนตามทันที จากความโกรธเป็นความเข้าใจหรือความเห็นใจ ค่ะ และสุดท้ายขั้นที่ 3 คือ intentional living หรือการอยู่ด้วยเจตนา การอยู่ด้วยเจตนา ครับ ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ทุกความคิดของเราในทุกๆวินาทีเนี่ย มันกำลังหมุนล้อเกวียนแห่งกรรมอยู่ อืม เราจึงต้องเลือกที่จะหมุนล้อนี้ด้วยความระมัดระวัง เพราะไม่ช้าก็เร็ว
ล้อนั้นมันจะวิ่งตามรอยเท้าเรามาอย่างแน่นอน ฟังแล้วเข้าใจเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วบทนี้สอนให้เรารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง100%เลยเลิกโทษสิ่งรอบข้างเพราะต้นตอของความสุขและความทุกข์ทั้งหมดมันมาจากโรงงานผลิตความคิดในหัวของเรานี่เอง นั่นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ สรุปแล้วหัวใจของบทเรียนในวันนี้ก็คือ จิตของเราเป็นประธานของทุกสิ่งจริงๆ ความคิดที่ขุ่นมัวไม่ได้ทำร้ายแค่คนอื่น แต่กำลังสร้างความทุกข์ที่จะย้อนกลับมาหาเราเสมอ เหมือนล้อเกวียนที่ไม่มีวันหนีรอยเท้าโคไปได้พ้น และถ้าคุณผู้ฟังเห็นว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ ช่วยกด subscribe กด like และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เมื่อครู่เราได้ฟังเรื่องราวของใจที่ขุ่นมัวซึ่งสร้างทุกข์ให้ตามมาเหมือนล้อเกวียน แต่ถ้าลองคิดกลับกันล่ะคะ ถ้าใจที่ผ่องใสจะสร้างอะไรให้ตามเรามา แล้วสิ่งนั้นจะตามติดเราเหมือนอะไร ฝากไว้ให้คิดต่อกันนะคะ